แกะกล่องพีบันไดจากค่ายเอ็กซ์พัทกันครับผมเป็นเมกาก็อดซิลล่าสีอีวาเกเลียน01ครับใครคุ้นๆงานนี้ก่อนหน้านี้จะมีเป็นงานพลาสติกประกอบนะครับแต่จากค่ายอื่นนะครับผมไม่ใช่เอ็กซ์พัทครับผมพาร์ทหลักๆก็จะมี2ชิ้นครับตัวบอดี้ครับกับตัวหางตัวงานก็จะเป็นยางๆกวงๆแบบนี้ตามสไตล์เอ็กซ์พัทเลยครับใส่ยากอยู่เหมือนกันครับอาจจะต้องใช้เป่าลมร้อนช่วยแล้วก็จะมีพาร์ทที่ต้องใส่ถ่านแล้วก็มาเสียบที่ขานะครับเพื่อเปิดไฟครับผมแต่เรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ครับผมลองไปเปลี่ยนถ่านดูมันกดไม่ติดครับเลยลองมาเช็คดูที่รูกลายเป็นว่ารูมันหลุดเข้าไปก็เลยต้องทำเรื่องส่งเคมกันไปครับถ้าเคมไม่ได้ก็ต้องเก็บอย่างนี้เลยฮะแต่ก็เป็นงานที่สวยจริงๆครับผมเท่มากเลย